แก้วใสจะพามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะคณิตศาสตร์ไม่ใช่คณิตศาสตร์40 เท่ากับ 0เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวแก้วใสจะพาไปเรียนรู้กันค่ะในข้างจำนวนของ0 1 2 3 4มันยังไม่เกินครึ่งของ10มันก็เลยจะอยู่ในจำนวนที่ลดลงค่ะแต่5 6 7 8 9อยู่ในจำนวนที่ครึ่งของ10 40 เท่ากับ 0เพราะว่าค่าจำนวนมันไม่เกินครึ่งของ10มันก็เลยเป็นจำนวนที่ลดลงแต่ถ้า80เท่ากับ100เพราะว่า80อยู่ในจำนวนที่ครึ่งของ10ก็เลยจะเพิ่มจำนวนไป100ค่ะแต่ทุกครั้งที่จะดูเราต้องดูหลัก10นะคะหลัก10อยู่น้อยครึ่งกว่ายังไม่ถึงครึ่งของ10หรือว่าอยู่ครึ่งของ10ถ้าอยู่ครึ่งของ10ให้เราเพิ่มจำนวนเป็น900ได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นเลข3ก็จะอยู่ไม่ถึงเกินครึ่งของ10เราก็จะต้องตัดเป็น800ค่ะถ้าทุกคนเข้าใจแล้วมาตอบคำถามของแก้วใสกันได้เลยนะคะอย่าลืมนะแก้วใสบอกว่าให้ดูหลัก10ทุกคนคิดว่าเท่ากับเท่าไหร่กันคะค่ะเฉลยเท่ากับ 8,000 ค่ะเพราะว่า20มันยังไม่เกินครึ่งของ100ยังไม่เกินครึ่งของ10แก้วใสบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่เกินครึ่งของ10ให้ลดจำนวนลงแล้วอันนี้ล่ะคะแป๊บหนึ่งทำไมไม่เป็น8,400อ่ะมันเท่ากับเท่าไหร่ล่ะคะไม่ข้างบนน่ะ8,420ดูหลัก10มันไม่ถึงทำไมไม่เป็น8,400อ่ะทำไมต้องเป็น8,000มันต้องเป็น 8,000 เพราะว่าอันนี้มันอันนั้นแล้วก็พอหลัก10มันไม่อยู่อันนั้นแล้วก็เลยต้องลดจำนวนลงไปเป็น 8,000 เลยค่ะอ๋อโอเคส่วน 9,460 จำนวนตรงนี้มันเกินครึ่งของ10เราก็จะนับเป็น 10,000 ได้เลยค่ะให้เราเพิ่มจำนวนมานะคะแล้วทุกคนคะแก้วใสมีคำถามค่ะทุกคนเม้นมาได้เลยนะ89เท่ากับเท่าไหร่อย่าลืมเม้นไปบอกแก้วใสด้วยนะแล้วให้ดูหลักไหนอ่ะ